ครับมาแล้วมาลงฮัลโหลมีเหลือนะมีเหลือธรรมดาไม่เป็นไรค่ะค่ะของใครคะเรื่องตาเนี่ยใหญ่เนื้อพิเศษพิเศษเล็กเนื้อพิเศษใช่ไหมเป็นอะไรคะเนื้อหมูเนื้อนะคะข้อนี้ก็เนื้อนี่ใครเนี่ยเอาอะไรนะคะลูกชิ้นกับเนื้อสดเหรอคะเอาลูกชิ้นกับเนื้อสดอย่างเดียวนะคะเพราะนั้นหมูไม่เค็มเนี่ยมาเท่าแรงเลยกินแบบนี้ไม่กินไปหาหมอเดี๋ยวไม่ต้องสดต้องถามคนเสียงตายไปแล้วทำอะไรพี่ขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ใช่ไหมได้ตอนนั้นนี่1,105 บาทเดี๋ยวก็ดูออกคนป่าเลยคนเยอะเลยต้องจัดการลูกค้าบอกยิ้มแป้นเลยเดี๋ยวก่อนจัดการเปื่อยเดี๋ยวครบหมดละลูกชิ้นด้วยดิชิ้นหมดแล้วหมดแล้วตามกระบวยน้ำค่ะมีเนื้อมีแห้งเนื้อเอาทุกอย่างนะคะเนื้อใหญ่เลยอะสเล็กเนื้อพิเศษชามนึง
ได้มาทานเยอะ ครับ ๆมันไม่มีแล้วก๋วยเตี๋ยวราคาเนี่ย3-5-4ไม่มีแล้วนะมีก๋วยเตี๋ยวเรือได้แหละเรื่องของอะไรจะแพง ชามเดียวนะคะ อ๋อแต่ชอบเลยเนี่ย